โทรมาเว้ยเฮ้ยคุณทีโทรมาวางไปละคุณทีโทรมาแล้ววางไปแล้วเว้ยมาจริงว่าเอาสายก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อบีครับชื่อบีหรือชื่อทีชื่อบีครับบีบอยไม้ครับบอยไม้เหรอเมื่อกี้กูเห็นแล้วแหละคุยเต็มๆเลยสัตว์เหี้ยขอโทษครับเฮ้ยไม่เป็นไรผมดูพี่แล้วก็นั่งดูหลานก็นั่งดูกันทุกคืนจริงป่ะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทีคุณบีคุณบีทำอะไรอยู่ผมเนี่ยก็นั่งดูไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามึงทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนอ๋อขายของอยู่ครับขายของที่ไหนอ่ะขายของแถวบ้านเนี่ยแหละครับว่าบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ที่รังสิตครับคลอง5อ๋ออยู่คลอง5เหรออายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอายุ40โอ้เหี้ยแก่กูอีกไอ้สัตว์สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บีพี่บีขายอะไรอ่ะอ๋อขายพวกเสื้อผ้าอ๋อขายเสื้อผ้าเดี๋ยวมีไปให้หน่อยรู้จักดีมากขายเสื้อผ้าขายดีไหมพี่เศรษฐกิจตอนนี้ก็ดีนะครับถ้าพอดีทำเลมันดีครับขายที่ตลาดอะไรอ่ะขายอยู่แถวคลอง6อะครับอ๋อตลาดคลอง6ก็อยู่แถวไอ้ราชมงคลใช่ไหมใช่ครับอ๋อตลาดพี่ต่างรู้จักรู้จักตลาดพี่ต่างว่าตลาดอะไรว่าอามุดอะไม่รู้จักครับอ๋ออามุดมันเป็นตลาดที่อยู่ในราชมงคลนั่นแหละอ้าววันนี้พี่บีโทรมาอุตส่าห์โทรมาหาเพชรบ้าแล้วมีอะไรใหญ่ครับคุยกับผมไหมฮะวันนี้ผมอยากเป็นนักดนตรีแบบพี่อ่ะพอดีผมมาฝึกกีตาร์อยู่ทุกวันเลยตามพี่ก็เล่นตามไปทุกวันโอ้ยอย่าเรียกเก่งขึ้นนะครับอย่าเรียกพี่เดี๋ยวกูเขินนี่กูเพิ่ง37เองพี่มึง40แล้วไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวจะเป็นนักดนตรีใช่แล้วเริ่มเล่นกีตาร์อะไรยังอ่ะเล่นแล้วมีกีตาร์แล้วครับแล้วเล่นเป็นยังอ่ะก็เป็นแล้วครับพอเล่นได้แล้วครับแต่ว่าอยากเล่นได้เก่งๆอย่างเพชรบ้าต้องทำไมครับต้องบอกเลยนะครับว่าเพชรบ้าเล่นไม่เก่งผมไม่เล่นไม่เก่งต้องบอกเลยว่าผมเล่นกันไหนผมเล่นไม่เก่งนะผมเล่นกีตาร์ไม่เก่งเวลาเพชรบ้าเล่นอ่ะบางเพลงไม่ต้องดูคอร์ดเลยไม่กูดูคอร์ดทุกเพลงกูจำไม่ได้แต่เมื่อก่อนอ่ะผมเล่นแบบแม่งดูเลยแต่ตอนนี้ผมสมองไม่ดีความจำผมถูกทำลายมาเยอะมากเมื่อก่อนผมดูดม้าผมติดม้าอยู่5ปีผมโดนทำลายสมองมาเยอะมากจริงๆแต่ถ้าเพลงไหนที่ผมเคยจำได้ก่อนที่ผมดูดม้าผมจะจำได้นะแต่พอตั้งแต่ดูดม้าไปอ่ะมันผมโดนทำลายสมองไปจริงๆมันผมดูดไปเยอะมากอ่ะใช่นี่ขนาดดูดไปแล้วก็ยังเล่นแบบบางเพลงแทบไม่ต้องดูคอร์ดเลยเนาะก็บางทีมันจำได้อ่ะเออมันก็จำได้แต่เนื้อเพลงเนี่ยมันชอบมั่วเนี่ยผมว่าต้องมีคนรอจะคุยกับเพชรบ้าเยอะได้แล้วผมขอเพลงก่อนเพลงนึงได้ไหมครับได้ครับได้ครับเอาเพลงของหนุ่มเสกครับชื่อเพลงรักเธอแต่เธอไม่รู้เหตุผลที่พี่บีขอเพลงนี้คืออะไรครับเนี่ยเพราะว่าพอผมมารู้จักเพชรบ้าผมเปิดมาเจอแล้วพอหลังจากนี้ผมมาฟังเพลงเก่าๆมันก็เปิดไปใน YouTube มันก็เก่าเก่าดึงไปเรื่อยๆจนมาเจอเพลงเนี้ยผมจำได้ตอนเด็กๆผมเคยฟังอยู่มันเพราะเนี่ยทำให้ผมมันเพราะแล้วก็มีเพลงของพวกฝันฝันหวานแล้วก็เพียงแค่ใจเรารักกันเนี่ยเดี๋ยวผมไปจะไปดูพี่ที่อะไรนะสโลโมชั่นน่ะเดี๋ยวผมจะไปขอพวกเพลงพวกเนี้ยได้เลยครับยินดีเลยครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ที่สุดแล้วก็จอดอีกที่นึงใช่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 โอ้ยินดีนะครับยินดีครับแต่ยังไงถ้าจะมาถามผมก่อนนะเพราะผมไม่แน่ใจว่าร้านเปิดดูในเฟซจะอัพเวลาอัพสถานที่ไว้ใช่ไหมครับเพราะวันนี้เป็นไหนเดี๋ยวนี่ไม่ได้อัพมาหลายวันแล้วแต่จะพยายามอัพให้ทุกวันแล้วกันนะครับว่าวันนี้เล่นที่ไหนเราบางทีร้านนั่งแคนเซิลกระทันหันเนี่ยใช่แบบอาจจะฝนตกลูกค้าไม่มีแม่งแคนเซิลเราอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นไงเดี๋ยวผมจัดเพลง
รักเธอแต่เธอไม่รู้ของหนุ่มเสกให้พี่บีฟังใช่ยุคทำ cover จัดเลยนะครับจัดเลยครับรักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจไม่พอเห็นเธอเธอไม่เห็นหรอกแอบเห็นก็เพียงข้างเดียวเก็บมาฝันฝ่ายสร้างความหวังอยากว่าเราสองดังเป็นคนรักเคียงกันรักเธอแต่เธอใจใครจะรู้เราแอบเห็นเธอมีผู้ใดเสียใจคนที่รู้อยู่จะรู้ก็เราผู้เดียวอาจจะฝันสุขอาจจะทุกข์บ้างหากมีหวังก็เพียงในฝันเราเองรักเธอแต่เธอรักเธอแต่เธอไม่รู้นั่นเองนะครับเพลงนี้ผมมาจากลุงเสกครับยังไงก็ขอบคุณพี่บีด้วยนะครับที่โทรเข้ามาหาเพชรบ้านะครับก็ขอให้พี่บีขายของร่ำรวยเลยพี่นาแล้วบอกหลานด้วยไอ้สัตว์อยากพูดคำหยาบไอ้เหี้ยเดี๋ยวโตเป็นผู้ใหญ่แล้วติดเป็นนิสัยนั่นไงมึงเรื่องของมึงไอ้เหี้ยโอเคครับขอบคุณพี่บีมากครับไว้เจอครับครับสวัสดีครับพี่จบกันไปนะครับกับพี่บีนะฮะแม่หลานมันกวนตีนใช้ได้เลยไม่เข้าใจมึงอยากพูดไปแต่จิตใจมึงต้องเป็นคนดีไว้สำคัญกว่า